ยังไม่มีเหลือเลยปลากินก็จะกินเม็ดโฟมนั่นแหละเอามาเท่าเมื่อวานนี่หรือเปล่าครับเนี่ยเอามาเท่าเมื่อวานนี่ป่ะ11 คันมีลมก็เย็นหน่อยแต่มีปัญหากระเบ็ดจับช่วยไหมโอ้ตัวบักใหญ่เลยคันไม่ดิ้นเหรอคันไม่ดิ้นหรือยังไงกินแล้วมันอิ่มจัดใหญ่เลยโอ้ขายให้ผมซะตัวเท่าไหร่นะฮะเฮ้ย10 บาท10 โอเคไม่เอาตังค์ก็ไม่เอามันบวกคือนะมาถ่ายวิดีโอยังอยากจะมากินปลาฟรีอีกเดี๋ยวผมมาถุงกันใช่ไหมไม่เอาต้องให้ค่าเหยื่อด้วยไอ้ปลาตะเพียนนะมันอร่อยปลาตะเพียนอย่าไปดูถูกมันใช่เช้าเราจะทอดตั้งแต่บอกไม่ให้ทอดเอาต้มใส่มะขามเปียกก็อร่อยนะมืดตึ๊บเลยไปทางไหนก็มืดตึ๊บเลยฟ้ามืดกินอีกละโอ้หายตอนยั่งเลยทีนี้ปลามาเป็นฝูงแล้วบ้างตะเพียนอีกนี่ดูวิ่งแล้วใช่ไหมอันนี้นะโอ้ใส่กำลังกินแซ่บใส่นี่ปลานิลกำลังเป็นหนุ่มน้อย
ถ้ามันกินเรื่อยๆก็สนุกเลยเนาะสักครึ่งชั่วโมงกินก็ยังดีถ้าให้ดีก็กินเรื่อยๆ